นี้เป็นที่สามนี่เป็นตัวเครื่องสีโอเคตรงตามที่สั่งแล้วก็มีกระเป๋าผ้าไว้เก็บอันนี้น่าจะเป็นไส้กล่องมาเปิดกล่องดูสิอันนี้ก็จะเป็นพวกอุปกรณ์ข้อต่อ2 3 4แม่หัวอยากกิน